ีการติดตั้งโปรแกรม Xampp เราไปคลิกไฟล์แล้วคลิกรันข้อสองหน้าการติดตั้งโปรแกรมทีเน็ตจะมีคำแนะนำให้เลือก Xampp Server Program Request Tool ให้คลิกเน็ตคลิกเบลเลือกโฟลเดอร์ในการติดตั้งคลิกอินสตอลเข้าสู่การติดตั้งโปรแกรมในขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานให้รอสักครู่ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วให้คลิกฟินิชจะมีหน้าต่างถามการเริ่มต้นการใช้งานคอนโทรลแพนเนลให้คลิกเยสคลิกสตาร์ทที่ Apache และ MySQL จากนั้นเปิดเบราว์เซอร์มาในช่องลงในช่องแคนเดตให้พิมพ์ logo host เข้าสู่หน้าเริ่มต้นการใช้งาน HTTP ได้สุดการติดตั้งโปรแกรมแล้วค่ะ